ผมอยู่ที่เมืองอัคราต่อหน้าทัชมาฮาลสุสานที่กษัตริย์สร้างให้กับคนรักและก็กลายเป็นสุสานของตัวเองด้วยในเวลาต่อมาไม่ห่างไปจากทัชมาฮาลอักราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนทั่วทุกสารทิศเดินทางมาที่นี่สถานที่แห่งนี้รายล้อมไปด้วยผู้คนที่แออัดและถ้าเดินลึกเข้าไปในชุมชนก็พบสลัมได้ไม่ยากเป็นบรรยากาศที่แตกต่างไปจากนิวเดลีพอสมควรผมเดินฝ่าละแวกของนักท่องเที่ยวเข้ามายังชุมชนลึกเข้าไปเริ่มมีบรรยากาศที่คล้ายตลาดบ้านของตัวเองแต่บรรยากาศที่แตกต่างออกไปนั่นคือผู้คนแปลกหน้าต่างเชื้อชาติผู้คนท้องถิ่นเริ่มกวักมือเรียกผมให้เข้าไปในบ้านของพวกเขาสายตาจับจ้องชาวต่างชาติชาวเอเชียเริ่มทำให้ผมเป็นกังวลว่าตัวเองเข้ามาในจุดที่เปราะบางเพียงลำพังผมสัมผัสได้ด้วยตัวเองในความรู้สึกว่าที่นี่ตัวผมเองไม่สามารถเดินเข้าไปในที่สาธารณะที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจอย่างที่ไหนๆนั่นทำให้ผมค่อยๆออกห่างจากชุมชนที่ไร้วี่แววของนักท่องเที่ยวรายอื่นผมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนและเริ่มมีอาการเวียนหัวเรี่ยวแรงที่มีเริ่มหายไปอย่างกระทันหันทั้งวันกับการเดินโดยไม่ได้กินอะไรสักมื้อผมพยายามหาอะไรง่ายๆกินทั้งที่ไม่มีความรู้สึกอยากอาหารเป็นสถานการณ์ที่ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่หน้าป้อมอัครามรดกโลกจากองค์การยูเนสโกที่เคยเป็นทั้งป้อมปราการของทหารและเป็นที่อยู่ของกษัตริย์ป้อมปราการกำแพงหินสีแดงตั้งเด่นตระหง่านด้วยความสูงกว่า20เมตรนี่เป็นสถานที่ที่มีจุดเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งเรื่องราวในอดีตของทัชมาฮาลเพราะหลังจากที่กษัตริย์สร้างทัชมาฮาลเสร็จเรียบร้อยแล้วกษัตริย์ก็มีแผนที่จะใช้เงินมหาศาลในการสร้างสุสานของตัวเองด้วยหินอ่อนสีดำที่ไม่ต่างไปจากทัชมาฮาลขึ้นอีกและเพราะเป็นแบบนั้นเองลูกชายของกษัตริย์จึงเข้ายึดอำนาจเพื่อไม่ให้การใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาลนั้นเกิดขึ้นและหลังจากการยึดอำนาจเสร็จสิ้นลูกชายจึงได้จับพ่อของตัวเองที่เป็นกษัตริย์มากักขังไว้ที่ป้อมอัคราแห่งนี้ก่อนที่ตัวเองจะขึ้นครองบัลลังก์แทนและในวันสุดท้ายของชีวิตที่ถูกขังมากว่า8ปีพระองค์ทรงจ้องมองเศษกระจกที่สะท้อนภาพของทัชมาฮาลอาจด้วยการคิดถึงคนที่รักหรือคิดถึงความยิ่งใหญ่ของทัชมาฮาลก็ไม่มีใครรู้ได้ก่อนทุกอย่างจะจบลงและพระศพของพระองค์ก็ถูกฝังไว้ข้างคนรักในทัชมาฮาลนี่คือเรื่องราวในดินแดนที่น่าค้นหาที่ทำให้ผมหลงไปกับประวัติศาสตร์ได้สักพักก่อนที่จะต้องนั่งพักเพราะท้องไส้ที่ปั่นป่วน Hello sir. Hello. Hello sir. You want to take picture? Okay, sure. Yeah, take me. What's your name? Ben. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you. ก็เวลาเรามาเที่ยวที่นี่เขาก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปอยู่ตลอดเนี่ยไม่ใช่ว่ารู้จักนะแต่เขาค่อนข้างที่จะชอบคนต่างชาติก็เลยชอบถ่ายรูปด้วยวันหนึ่งก็เจอเป็น10เหนื่อยเหมือนกันนะแต่เหนื่อยกว่าคือวันนี้ท้องเสียอาหารเป็นพิษคือเราพยายามกินแกงหรือกินอะไรที่แบบเซฟแล้วนะยังไม่รอดอันนี้เหมือนแบบเวียนหัวจะอ้วกอยู่หน่อยๆเลยพยายามค่อยเดินช้าๆแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงไหนไกลไม่จำเป็นก็ตัดออกไปเดี๋ยวเราน่าจะต้องนั่งรถไฟไปเมืองใจปูแล้วชีวิตท้องเสียครั้งแรกในการเดินทางหน้าอินเดียผมไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่ตรงไหนไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรอาหารอินเดียที่กินเข้าไปแบบไม่ยั้งเริ่มทำพิษจริงๆแล้วผมก็เลือกร้านประมาณหนึ่งแต่อาจจะมีร้านหนึ่งที่ผมกินน้ำที่ไม่ได้มาจากขวดเพราะการบริการที่ดีจากพี่น้องชาวอินเดียผมเลยกินน้ำที่ไม่ได้มาจากขวดเพียงครั้งเดียวหรือทั้งหมดอาจจะเป็นเพราะแกงจานใดสักจานก็ไม่มีใครรู้ได้อา
การคลื่นไส้และอ่อนเพลียเริ่มถาโถมเข้ามาผมต้องนั่งรถไฟเพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองชัยบุระอย่างที่รู้กันว่าห้องน้ำบนรถไฟถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่มีใครอยากเข้าแต่นี่คือวันที่ผมฝากชีวิตไว้กับห้องน้ำบนรถไฟทั้งหมดผมไม่ขอบรรยายฝันร้ายจากห้องน้ำบนรถไฟอินเดียให้ได้ฟังแต่ที่แน่ๆคือขอบคุณที่รถไฟยังมีห้องน้ำผมอยู่ในช่วงเวลาที่ป่วยที่สุดตั้งแต่เคยได้ออกเดินทางมานี่คือภาวะอาหารเป็นพิษมากกว่าอาการท้องเสียอาการวิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนเริ่มเด่นชัดกับบรรยากาศที่ต้องยิ้มสู้ฝืนทนไปข้างหน้าถึงสถานีแล้วเดี๋ยวเตรียมหาที่พักก่อน อันนี้พี่ริกชอ What your name? Myself, Alibaba. Alibaba? Yes, sir. Hey. Some tourist. Tourist? Oh. Indian tourist. You name Alibaba? My name is Alibaba. Oh. My full name Ali Irfan. And you recommend hotel? I recommend you the very good hotel. Okay. And you bring me 50 rupee? I charge 50 rupees to show you good hotel. Good price? Yes. ปกติเราจะไม่ค่อยเจอ50นะเจอเป็น100 200แน่นอนแต่นี่พี่เขาบอกว่าเชื่อผม Not two driver, only one driver. Only me. โอเคก็จริงๆเราพยายามเชื่อใจพี่ๆคนขับนะพยายามจะแบบว่าเปิดใจเสมอในทุกๆวันก็ถ้าเขาจะดีๆคิดราคาเพิ่มขึ้นมาก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกแค่ลองดูว่าจะเป็นแบบที่พูดไหมโยคะเหมือนพี่เขาเล่นมุกนะเข็นคันใหม่เอี่ยมแล้วก็แค่เข็นออกเฉยๆแล้วเขาก็อ๋อนี่รถพี่เขาชีวิตไม่ง่ายนะริกชอดูที่จะให้50 รูปีจริงเปล่าความจริง50 รูปีนี่เป็นราคาที่นักท่องเที่ยวที่นี่นะแบบคนท้องถิ่นนะแบบว่าเป็นสแตนดาร์ดแต่เวลานักท่องเที่ยวต่างประเทศมาอย่างเราเนี่ยก็จะคิด200-300ตลอดแล้วเขาบอกเขาจะคิดเรา50ลองดูว่าจะน่ารักอย่างที่พูดไหมโอเคโอ้1 minute กว่าจะเข็นออกได้แล้วก็ถ้าเขาคิดเรา50เราจะให้เขา100เลยความดีของเขาที่ไม่คิดจะชาร์จนักท่องเที่ยวเกิน Send me all the videos and photos. How many subscribers? คือว่าไม่ไหวนะเราก็มาตามคำแนะนำของพี่ริกชอเขานะเขาก็เก็บเรา50จริงๆ50 รูปีแล้วก็เลยขอเบอร์กันไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใช้บริการกันยาวๆกันนิสัยดีแต่วันนี้คือเราพยายามจะหาห้องที่แบบใกล้ที่สุดเพราะว่าอาหารเป็นพิษแล้วแบบว่าจริงๆแล้วเหมือนจะอ้วกตลอดเวลาเลยเจออาหารอินเดียทำพิษก็เลยนอนห้องที่แบบไม่ได้เลือกอะไรมากมายก็พอได้ห้องนั้นในตัวความจริงตั้งใจจะนอนห้องที่เป็นห้องโฮสเทลแต่ว่าไม่ไหวถ้าเข้าห้องน้ำบ่อยขนาดนี้เดี๋ยวของหายด้วยก็เลยนอนนี่เลยน่าจะตกประมาณ600-700 ทันจริงๆแล้ววันนี้เราต้องรีบหาที่พักด่วนเลยเพราะว่าจะอ้วกจะรู้สึกแย่มากอ่อนเพลียมากเลยเพราะว่าขาดเกลือแร่เสียน้ำไปเยอะในร่างกายแล้วไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันกินแค่ขนมปังไป2 ก้อนกินไม่ลงอ่ะคือเจออาหารเป็นพิษที่อินเดียแล้วแบบสยองท้องเลยไม่กล้ากินอะไรให้มันกำเริบเพิ่มก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่นอนสมไปก่อนแต่ยังดีเรายังมีเวลาเหลืออยู่โอ้ยกินอะไรไม่ลงเลยรู้สึกแย่อย่างที่ไม่เคยเป็นอาการไร้เรี่ยวแรงในต่างแดนลำพังไม่มีใครช่วยดูแลหรือแม้แต่ยาก็ต้องพยายามเดินออกไปหาซื้อเองทั้งที่เมื่อคืนก็เดินแทบไม่ไหวแล้วยาที่พกมาจากที่บ้านก็เอาไม่อยู่พอซื้อยาที่นี่มากินก็ปวดหัวมากกว่าเดิมสุดท้ายผมก็อาศัยแค่เกลือแร่
และไม่กินอะไรอีกเลยและเลิกตัดพ้อชะตากรรมเรียกอาลีคนขับริกชอออกมารับไปเที่ยวดีกว่าเมืองชัยปุระเต็มไปด้วยสัตว์มากมายหลากหลายชนิดแต่ที่เตะตามากที่สุดก็คงจะเป็นอูฐที่อยู่บนถนนเมื่อเย็นวานก่อนถึงที่พักผมได้แลกช่องทางการติดต่อกับอาลีคนขับริกชอไว้นั่นจึงทำให้วันนี้ผมได้ออกเดินทางมาพร้อมกับอาลีหนุ่มชาวอินเดียวัย 27 ปีที่ไว้ใจได้และอาลีเขามักจะถามผมถึงราคาที่ผมพอใจเสมอในความมีน้ำใจนั้นทำให้ผมถามเขาอีกหลายเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาและได้รู้ว่าอาลีเป็นชาวมุสลิมซึ่งถือเป็นส่วนน้อยในประเทศอินเดียเพราะเกือบ 80% นั้นผู้คนที่นี่นับถือศาสนาฮินดูและอาลีก็ยังบอกกับผมว่าอัลเลาะห์ไม่ให้เอาเปรียบผู้อื่นนั่นจึงทำให้ผมได้รับราคาที่ยุติธรรมที่สุดตั้งแต่มาถึงยังอินเดียระหว่างเดินทางมาที่ป้อมนาฮาการป้อมบนที่สูงในเมืองชัยปุระที่จุดนี้สามารถมองเห็นเมืองชัยปุระได้ทั้งเมืองโอเค you teach me right the rickshaw Tuk tuk. Auto rickshaw. auto rickshaw okay Auto rickshaw. This. Yeah, this one. oh plus Yeah. okay This is the clutch. First gear up, 3 gear down. okay Then slowly. You can driving tuk tuk. okay No problem. okay I'm good now this is danger oh How you feel with me? oh you are good friend Huh? you are good friend in India Thank you, sir. You are very kind. very close in yeah tuk-tuk. Sir, here always traffic like this. In my country Yes. not traffic like this People are not understand. The police explain them, to treat them good way, but they are not understand. If everybody understand, traffic not like this. yeah If they are understand the police and this, because no traffic. You had breakfast, sir? oh no I don't want to eat now food poison Yes. So, food poison in Agra, where? yeah Agra foodอาลีสอนผมขับริกชอได้ไม่นานเราก็มาจอดพักกันที่พระราชวังลอยน้ำก่อนที่ผมจะออกเดินทางกลับก่อนเพราะความอ่อนเพลียที่ไม่มีอาหารอะไรตกถึงท้องสุดท้ายก็ไม่ไหวต้องหาที่พักแล้วหาอะไรกินก่อนดูไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยก่อน24 ชั่วโมงแล้วที่ไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องแย่มากวันนี้คงต้องนอนยาวๆคือลองออกไปเดินตามป้อมสถานที่ท่องเที่ยวพับหนึ่งแล้วแบบจะร่วงเลยเพราะว่าเรากินแค่เกลือแร่ทำไมก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วเมื่อคืนปวดหัวมากพรุ่งนี้น่าจะออกเที่ยวต่อได้ทำไมข้าวโพดเค็มจังนึกว่ามันจะหวานโดยปกติแล้วผมเป็นคนที่ธาตุอ่อนมาแต่ไหนแต่ไรเมื่อกินอาหารบ้านตัวเองที่เราจัดมากเกินไปก็อาจจะมีท้องไส้ปั่นป่วนได้แต่ผมคิดว่ากับอาหารที่นี่คงจะเป็นอีกขั้นที่ท้องไส้ของคนท้องถิ่นเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่สำหรับลำไส้ผมน่าจะยังไม่สู้ดีพอกับอาหารที่นี่ท้ายก็มื้อเช้าต้องเข้ามาหาร้านอาหารในโรงแรมที่แบบดีหน่อยแต่เราก็สั่งแบบแค่แบบมันบดกับผักลวกนิดหน่อยแบบว่าอาจจะมีพริกไทยอะไรเงี้ยคือเบามากเพราะว่าเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหน่อยแล้ว
เราก็ไม่กล้าไปกินอะไรที่มันแบบหนักหน่วงเกินแค่แบบเขือเทศผักมันบดแต่น่าจะรอดแล้วไม่ค่อยวิ่งหาห้องน้ำเหมือนตอนแรกแล้วไม่ลุยต่อผมรู้สึกดีขึ้นและติดต่อกับอารีอีกครั้งดูเขาจะมีความสุขมากที่ได้งานในช่วงโลซีซั่นแบบนี้ผมเพิ่มเงินให้อารีทุกครั้งเมื่อถึงที่หมายเพราะเขาไม่ได้ทำหน้าที่แค่ขับริกชอให้ผมแต่เขาพยายามให้ข้อมูลและเป็นไกด์ให้ผมไปด้วยในตัวนั่นทำให้ผมรู้สึกว่านี่เป็นราคาที่ผมอยากจ่ายให้อารีเพิ่มเสมอเราเดินทางมาที่ป้อมแอมเบอร์หรือป้อมอาเมที่นี่คือจุดท่องเที่ยวที่เด่นที่สุดในเมืองชัยบุระเราสามารถมองเห็นป้อมแอมเบอร์ได้ตั้งแต่ระยะไกลเพราะขนาดและความสง่างามของป้อมด้วยความสวยงามของป้อมแห่งนี้บางครั้งผู้คนก็นิยมเรียกที่นี่ว่าพระราชวังอาเมผมคิดว่าที่อินเดียมีสถาปัตยกรรมหลายแห่งให้เราได้ตามไปชมและผู้คนก็ยังเฟรนลี่และชอบกล้องเป็นพิเศษส่วนอาหารถือว่าเป็นชาติที่มีรสชาติอาหารที่อร่อยแต่ถ้าเป็นคนธาตุอ่อนแบบผมก็ควรเลือกร้านอาหารให้ดีหน่อยและควรดื่มน้ำที่มาจากขวดเท่านั้นถ้าเป็นไปได้มีคนบอกกับผมว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำดื่มซะมากกว่าที่ผมดื่มน้ำฟรีจากกระติกของทางร้านด้วยความเกรงใจที่เขารินให้และความต้านทานเชื้อบางอย่างของเรากับคนที่นี่ก็คงแตกต่างกันคล้ายกับคนยุโรปที่มากินอาหารที่ประเทศไทยก็มีสภาพไม่ได้ต่างจากผมในเวลานี้เท่าไหร่ฉะนั้นถ้ามองในแง่ดีผมหวังว่าคราวหน้าตัวเองจะมีภูมิต้านทานบางอย่างมากขึ้นแล้วและผมจะระวังเรื่องน้ำดื่มให้มากกว่านี้ผมยืนมองบันไดแปลกที่บ่อน้ำโบราณพันนามีนากาคุณไม่ห่างจากป้อมแอมเบอร์เป็นสถาปัตยกรรมที่แปลกตาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่อินเดียมีความหลากหลายและมีสิ่งให้ตื่นตาอยู่เสมอซึ่งสุดท้ายแล้วระหว่างที่ผมกลับไปหาอาลีที่ริกชออาลีก็อาสาพาผมไปหาเพื่อนของเขาเพื่อให้ผมได้เห็นสิ่งที่แปลกตาในโรงงานทำผ้าสไตล์อินเดีย This is traditional Indian. Yeah, Indian products. Oh, Indian and products. This is very famous art from Rajasthan. This block printing we are doing with the help of the wooden blocks, like teak wood blocks. Color of a natural. Natural, yeah. Oh. Blue from indigo flowers, red from carrot and chili, yellow from turmeric and saffron. We use all natural color because natural color textile you can wash by machine, wash by hand, no problem. Color never fade out. All Natural. handmade. All handmade. Yeah, all of these handmade. All of these handmade. Everything is handmade. Everything is Yeah, handmade. single block, this is double block, then we use third block, then we use four blocks, so we use maximum 7 blocks, no more than 7. Because after 7 blocks, you don't have more space on that. Oh. ผ้าลายสไตล์อินเดียผมเดินทางมาที่นี่โดยที่ไม่ได้มาซื้อแต่อย่างใดแต่ทุกคนก็ต้อนรับและยินดีให้ผมถ่ายอย่างเต็มที่ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราและผิวสีคล้ำซ่อนความจริงใจของเจ้าบ้านที่ดีให้ผมได้จดจำขณะที่ออกเดินทางต่อ This is Hawama house. This is Havana. Oh. Rainy now. เสียงแตรและเสียงท้องถนนแทบจะกลบทุกอย่างที่เราคุยกันแต่ทั้งหมดนั้นก็ยังไม่บดบังความตั้งใจของอาลีที่พยายามบอกเล่าถึงสถานที่แห่งนี้ Can I go inside? You can go inside, but nothing to see inside. Just outside view. Oh, inside nothing. Okay. ผมเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายและบอกลากับอาลีในเส้นทางกลับบ้านซึ่งนี่เป็นช่วงเวลา5 วันในประเทศอินเดียที่ผมได้เจอหลายสิ่งมากกว่าจะรู้สึกเพียงผ่านมาแค่5 วันทุกอย่างที่นี่เคลื่อนไหวเร็วกว่าที่ไหนและนี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทั้งดีและร้ายที่หาได้ในความพิเศษของประเทศอินเดียประเทศที่ผมจะเดินทางกลับมาอีกอย่างแน่นอน